พายุหมุนเขตร้อน พายุหมุนเขตร้อนพัฒนามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเหนือทะเล และมหาสมุทรในเขตร้อน ส่วนมากเกิดอยู่นอกเส้นศูนย์สูตรในบริเวณลัติจูดต่ำประมาณ 5-20 องศาเหนือและใต้ ซึ่งเป็นบริเวณเขตร้อน จึงมักเรียกว่า พายุหมุนเขตร้อน หากมีพายุที่เกิดนอกเหนือบริเวณนี้ เราจะเรียกว่า พายุหมุนนอกเขตร้อน ความแตกต่างของพายุหมุนเขตร้อนกับพายุหมุนนอกเขตร้อนที่เห็นได้ชัดคือ พายุหมุนเขตร้อนเมื่อพัฒนามีกำลังแรง จะมีบริเวณตาพายุ ซึ่งมีลมสงบที่ศูนย์กลางของพายุ และไม่เกิดในแนวประทะอากาศ ความรุนแรงของพายุหมุนเขตร้อน จะมีมากกว่าพายุหมุนนอกเขตร้อน ปัจจัยสำคัญในการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนคือ 1. มีหย่อมความกดอากาศต่ำบนพื้นน้ำ 2. อุณหภูมิที่ผิวน้ำทะเลสูงกว่า 26 องศาเซลเซียส 3. มีการหมุนเวียนเข้าหาศูนย์กลางของลมในระดับต่ำ และมีการหมุนเวียนออกในระดับสูง 4. ในบรรยากาศมีความชื้นสูง 5. เกิดบริเวณลัติจูดสูงกว่า 5 องศาขึ้นไป องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้จัดประเภทพายุหมุนเขตร้อนตามความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางได้ดังนี้ 1. พายุ Depression 2. พายุโซนร้อน 3. พายุโซนร้อนกำลังแรง 4. พายุใต้ฝุ่น นอกจากจะเรียกชื่อพายุหมุนเขตร้อนตามบริเวณที่เกิดแล้ว ยังอาจเรียกชื่อตามภาษาท้องถิ่นได้ด้วย เช่น ประเทศฟิลิปปินส์เรียกว่าบาเกียว พายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวขึ้นและมีความรุนแรงมากขึ้นจนถึงระดับพายุโซนร้อน จะมีการเรียกชื่อเพื่อใช้ในการอ้างอิงหรือติดตามในแต่ละน่านน้ำ ซึ่งมีการใช้ตารางชื่อของพายุที่แตกต่างกัน เช่น ประเทศไทยได้ตั้งชื่อว่า วิภา มรสุม และรามสูร สำหรับพายุหมุนเขตร้อนที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย เป็นพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนเหนือฝั่งตะวันตกเป็นส่วนใหญ่